นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันครั้งการ reaction นะผมอยู่นี่กับแพมนะฮะกับการ reaction ซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรัก EP ที่ 8 นะฮะหายกันไป 2 อาทิตย์นะครับผมเนื่องจากว่าอัด react นะครับเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการตัดต่อนิดนึงนะฮะแล้วก็ต้องมีการปลดล็อกด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอัดรวบกันทีเดียวดีกว่านะฮะกับ EP 8 9 แล้วก็ 10 ไปเลยก็เลยรอมานะครับผมและอัดรวบกันทีเดียวจะได้ตัดต่อทีเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่ากับหอมกลิ่นความรัก EP ที่ 8 ซึ่งหลายคนคงดูไปแล้วแหละก่อนหน้าพี่แฮมนะครับผมแต่เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อใครอยากดูซ้ำอีกรอบนึงเรามาดูกันได้เพราะเชื่อว่าการ react ครั้งนี้มันจะเป็นเนื้อหาที่ไม่ครบถ้วนแน่นอนเพราะว่าต้องมีการตัดเอาเนื้อหาออกไปนะครับผมเหลือแค่ประมาณ30 นาทีจากเนื้อเรื่องเนี่ยตอนนี้ EP นี้ประมาณ46 นาทีนะครับผมเอาออกไป 40% ก็จะเหลือประมาณสัก30 นาทีไม่เกินจากนี้นะฮะรวมถึงฉบับอันคัตของ EP นี้เนี่ย EP นี้อันคัตอยู่ที่ประมาณชั่วโมงติดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเนื้อหาน่าจะหายประมาณเกือบ30 นาทีเลยแหละเพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกคนคงไปดูมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วค่อยมาดูกับพี่แฮมต่อเนาะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP นี้เรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ EP ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการจูบกันกลางสายฝนนะฮะ2 คนคือรักกันมากๆแล้วนะฮะแต่ทีเนี้ยมันมีคนหลายคนเนาะว่าบ้านแบบนี้จะไม่มีคนเห็นได้ยังไงจริงๆแล้วความรักสมัยก่อนมันดูจะเป็นความรักที่มันไม่ควรจะแบบโหอยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้นะฮะยิ่งเป็นการจูบกันกลางสายฝนก็จริงแต่เราก็เชื่อว่ามันอยู่ในที่เป็นพื้นที่เปิดอาจจะมีคนเห็นก็ได้ซึ่งมันไม่ควรเลยก็เลยคิดว่ารอดูซิว่าความรักของเขามันจะเป็นยังไงต่อไปจะมีคนเห็นไหมลำไยหรือเปล่านะที่เป็นคนเห็นเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันต่อใน EP ที่ 8 นะฮะกับหอมกลิ่นความรักก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทั้ง YYDS Entertainment The Hub House นะครับแล้วก็ทางโยกูที่อนุญาตที่ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air EP ที่ 8 ครับไปเลยมันเร่าร้อนต้องต่อเนื่องต้องแบบนี้ไม่รู้ว่างานเลี้ยงจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าสนใจเลยพ่อจอมตอนนี้เดือนนี้มีแค่เรา2 คนเท่านั้นนะเรือนมันพร้อมจะเขย่าแล้วล่ะตัวเปียกหมดแล้วครับคุณใหญ่เดี๋ยวจอมถอดเสื้อให้ก่อนดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นหวัดจอมก็เอาสิ เซ็กซี่
จอมก็ไม่ธรรมดาหรอกเรื่องเนี้ยเอาจริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่อยู่โลกอนาคตแล้วปอดบวมกันแน่คืนเนี้ยพูดเลยโอ้ตายจอมก็ต้องถอดเสื้อให้ทุกชิ้นขนาดนี้ได้เหรอ我再冇親近呢， ตัวเปียกหมดแล้ว 做咩就拜out？ ปอดบวมฉ่ำใช่ฉันสิเล่นดีมากอ่ะ ฉันอยากพอจอมนะ ไปดูในอันคัดเลยนะฮะ อันคัดน่าจะ ก็ ฉ่ำ รัก มาก คุณใหญ่เหมือนกันครับ ถ้าตัดฉึกแบบนี้สไตล์ต้องมีอันคัดแน่นอน เพิ่งไปได้ยินคุณพ่อกับลุงเดชคุยกันมาค่ะคุณแม่ ดูเหมือนว่า เขาอยากจะให้พึ่งเกี่ยวดอง กับฝรั่งโรเบิร์ตคนนั้นค่ะคุณแม่ แม่เข้าใจลูกนะพึ่ง แต่มันอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่พึ่งคิดก็ได้ ดูอย่างแม่กับพ่อสิ แม่กับพ่อก็ถูกจับแต่งงานกัน แต่ท้ายที่สุด แม่ก็รักพ่อ แต่พึ่งยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการออกเรือนหรือการแต่งงานนี่คะคุณแม่ คุณแม่ก็รู้ว่าพึ่งอยากเรียนต่อ พึ่งอยากทำงานรับราชการเช่นเดียวกับคุณพ่อ แต่มันเป็นเรื่องยากนะพึ่ง ผู้หญิงแบบเราถูกสอนให้ดูแลเพียงงานเรือน ที่ในระบบราชการมันไม่มีให้เราขนาดนั้นหรอกพึ่ง แล้วชีวิตของพึ่งต่อจากนี้ล่ะคะคุณแม่ หากการแต่งงานครั้งนี้มันต้องเกิดขึ้นจริง พึ่งจงเข้าใจว่า มันคือการแต่งงานเพื่อเกียรติและครอบครัว ถ้าวันใดที่พึ่งอดรนทนไม่ไหวกับชีวิตคู่ครั้งนี้ พึ่งเลือกทางของพึ่งได้เสมอ จงจำคำของแม่ไว้นะพึ่ง ตัวคืนละจ๊ะ ฉันสลัดมันออกจากหัวไม่ได้เลยเมย มันเป็นอย่างเนอตอนนี้ ตัวมีเปิ้นอยู่ตัวแล้ว อย่างน้อยๆในเฮือนหลังนี้ เปิ้นจะช่วยชะล้างความทุกข์ของตัวให้คลายลงเองเนอะ พ พึ่ง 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 พึ่
ฉันรักเธอเหลือเกินเลย เปิ้ลก็ฮักตัวเหมือนกัน เดี๋ยวมีคนมาเห็นแน่เลย พวกมึงสองคนทำอะไรกัน อีเมย เหมย ระหว่างเหมยโดนจัดการ บ้านนี้ก็ยังหอมกลิ่นลั่นทม พ่อจอมมานี่เร็ว อยากจะทำอะไรหรอครับ ขอเถอะนะเชื่อฉันเลยนะพ่อจอม โห นี่คุณใหญ่เตรียมเองทั้งหมดเลยเหรอครับ ฉันเห็นพ่อจอมกังวลกับเรื่องบางอย่างอยู่ ซึ่งฉันก็ไม่อาจร่วงรู้ว่ามันคือเรื่องใด แต่สิ่งที่ฉันทำได้ และควรจะทำในฐานะของคนรัก ก็คือทำให้พ่อจอมรู้สึกผ่อนคลายขึ้น กินน้ำปลาทุกครั้งเลยนะพ่อจอม นี่แน่ใจนะครับว่าทำเพื่อจอม ทำเพื่อตัวเองมากกว่า ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ใช่ เพื่อเราต้องหาก พ่อจอมผ่อนคลาย ใครกันแน่ผ่อนคลาย เตรียมมาสักขนาดนี้ เป็นฉากที่เราจะเห็นในเทรลเลอร์นะครับผม ฉากสำคัญ ผ่อนคลายทุกอย่างที่ถือไว้ ทิ้งมันลงไปเสียก่อนนะ ผิวของพ่อจอมละเอียดดีจริงๆ ก็เพราะว่า น้ำมันมะกอกของคุณใหญ่ยังไงนะครับ ฉันก็ว่าแล้วเชียว นวดเองทั้งคืนเลย นวดตัวทั้งคืนเลย คุณใหญ่ครับ ทำไม คุณใหญ่ถึงชอบดอกลั่นทมล่ะครับ เหตุใดพ่อจอมจึงถามเสียล่ะ ก็มันดูเป็นดอกไม้ที่น้อยคนจะชอบนี่ครับ เพราะว่าชื่อของมัน แล้วก็ความหมายของมันเนี่ย ไม่ค่อยจะเป็นมงคลเท่าไหร่อะ ลองดมกลิ่นของมันดูสิ กลิ่นของมันช่างนุ่มนวล ชวนให้รู้สึกเป็นอิสระ แถมยังเย้ายวน ชวนให้น่าหลงใหลอีกด้วย ฉันว่า มันคล้ายกับกลิ่นของพ่อจอมเลยนะ โอ้ย เจอแบบนี้ไปก็ตายอยู่นะ หวานได้ขนาด มันจะเชยๆหน่อยนะ แต่มันเป็นความเชยแบบ มันไม่ได้ความในยุคนั้นมันเรียกว่าเชยไงยุคนั้นมันคือความหวาน ฉันขอรักเธอผู้เดียว
ขาอยู่ในท่าไหนกันเนี่ย ขาเกี่ยวกันท่าไหนเนี่ยฉันนึกภาพตามไม่ออก ว่าแต่ทำไมจู่ๆวันนี้คุณใหญ่ถึงพาผมมาใส่บาตรนะครับ ฉันอยากให้เราทั้งสองทำบุญร่วมกันเป็นมงคลน่ะเพื่อจะช่วยให้เราประคับประคองความสัมพันธ์กันไปได้จนตลอดรอดฝั่งแล้วอีกอย่าง ฉันไม่รู้ว่าพ่อจอมรู้สึกไหม แต่ฉันรู้สึกผูกพันกับพ่อจอมเหลือเกินราวกับเคยพบเจอ เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณใหญ่เชื่อเรื่องภพชาติด้วยเหรอครับ ฉันก็เคยไม่เชื่อเหมือนกันจวบจนฉันได้มาพบพ่อจอมนี่แหละ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนฉันจนฉันเชื่อไปหมดหรอกนะ เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ได้เรื่องไหมจัน ได้เรื่องอยู่ครับคุณพระ เมื่อเช้านี้ผมเห็นคุณใหญ่กับไอ้จอมไปใส่บาตรด้วยกัน คุณใหญ่ประคองมือไอ้จอม แล้วก็พูดคุยกันด้วยท่าทีที่ใกล้ชิดและ ขี้ฟ้องแล้วเราเนี่ย คุณท่าน แล้วก็ พอฉันไม่อยากฟังละแกตามติดพวกมัน เฝ้าดูมันต่อไป หากมีสิ่งใดเกินเลยให้รีบมารายงานฉัน ผมคิดว่าถ้าคุณใหญ่รู้เข้า แกคงจะไม่ยอมแน่ๆนะครับ แกก็อย่าไปทำให้มันรู้สิ ฉันไว้ใจแกมากเลยนะจัน แกจำได้ไหมว่าฉันเนี่ยเคยช่วยเหลือทางบ้านแกไว้อย่างไร อย่าทำให้ฉันต้องผิดหวังล่ะ ครับคุณพระ ทำไมเธอถึงกล้าพูดกับฉันแบบนี้นะเอื้องพึ่ง บอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เธอเล่นเพื่อนกับอิมเมยนั่นเหรอ ฉันกับเมยเราเพียงรักกัน เราสองคนรักกันมาก่อนที่จะเจอเธอเสียอีก แล้วพวกเราทำอะไรผิด ในเมื่อพวกเรารักกันอย่างบริสุทธิ์ใจ ผิดที่เธอมีฉันเป็นผัวแล้วไง ทำไมเธอถึงใจร้ายใจดำกับฉันถึงเพียงนี้นะเอื้องพึ่ง ทั้งที่ฉันรักเธอมาตั้งแต่แรกพบ บูชาเธอมาตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาเป็นภรรยา แต่เธอกลับตอบแทนฉันด้วยความเฉยชา เสนอให้ฉันมีอนุภรรยาได้ เพื่อให้เธอได้รอบคบชู้กับอิมเมยนั่นเหรอ ใช่ ฉันนั้นเป็นหญิงเลวอยู่แล้วหากเธอจะกล่าวเช่นนั้น แต่เคยมีใครถามฉันสักคำหรือเปล่า ว่าฉันอยากทำหรือไม่อยากทำอะไร คนที่ทรยศเธอ มันไม่ใช่ฉันโรเบิร์ต มันคือความคิดของเธอเองต่างหากที่คิดว่าฉันจะเป็นแบบที่เธอต้องการได้ เอื้องพึ่ง เอาสิเอาเลย เอาเลย จะตบจะตีจะเคี่ยนฉันยื่นบ่าวไพร่ก็เชิญ ฉันมันเป็นผู้หญิงเลือกอะไรมากไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้น มันก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้ ที่ว่าฉันไม่เคยรักเธอเลย สงสารโรเบิร์ตนะ ถ้าการที่ฉันรักและให้เกียรติเธอไม่ได้ทำให้เธอหันมารักฉัน งั้นฉันก็จะไม่ทำมันอีกต่อไป โรเบิร์ตจะทำอะไร ปล่อยนะ จะทำอะไร ปล่อยฉันนะปล่อยโอ๊ย อีเมยอีเมยกินข้าว ป้า คุณเอื้อพึ่งเหรอ คุณเอื้อพึ่งเป็นจะได้พ่อง นี่มึงยังจะกล้าถามถึงเปิ้ลแฮมกะ นี่อย่างป้าต้องพอเปิ้ลด้วยสายตาจะอั้นตัวเอง แล้วมึงใครอยากให้กูพอหน้ามึงจะได้ มึงยะไออย่างลงไปมึงหู้ตัวมึงเองก่อมึงบาดเจียมกะลาหัวตัวเก่าเลยกะฮะ กูอุตส่าห์ฮัก กูอุตส่าห์เอ็นดูมึงอย่างหลานแต่ของกูที่ผ่านมา กูมันด่าหัวอีฟองแก้วตึ้งวัน โดยที่กูไม่เคยเกิดเลยว่าตีแต่มันจะเป็นมึงที่ยะชั่วชากับเจ้านายได้ถึงขนาดนี้ ป้า แต่เปิ้ล
กับคุณเอื้องพึ่งเฮาฮักกันมาเมินแล้วเฮาไม่ได้ย่าอย่างผิดนะป้าแล้วมึงมาฮู้กะว่าไปแต่งงานแล้ว มึงมาฮู้เลยแหละว่าผัวเปิ้ลก็คือเจ้านายที่ฮื้อเข้าฮื้อป่าฮื้อหลังกาก้มหัวมึงอยู่อีเมยมึงจะไปดอกทองเล่นเปื้อนกับไผ่ก็ได้ แต่ต้องหัวใจกับคุณเอื้องพึ่งเปิ้ลกินข้าวเฮียแล้วมึงก็กึดว่ามึงยะอย่างลงไป ถ้ามึงยังกึดบ่ได้มันก็สมควรแล้วแต่มึงจะต้องอยู่ในนี้ป้าโลกมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วทั้งฐานะที่ไม่เหมาะสมกันสเตตัสที่มันไม่ได้สถานะที่มันไม่ได้มันแบบแล้วแต่มุมเลยนะว่าใครจะผิดนะแต่ถ้าเราพี่ก็มีมุมของพี่เหมือนกันว่าใครผิด2 อย่างนี่ก็ลำตัวกันแม่นะครบถ้วนขอบคุณครับ เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วเนาะไอ้แสนกูฝากแผงกำเดียวเนอะจะปิกไปบ้านพอสีถ้าจะขายดีละ ไปนะครับ อ้ายคำแสนคือน้องไอ้ว่าที่นี่มันถ้าจะบ่มอนะแต่ไอ้กลัวว่าบ่าวที่บ้านน้องจะมาหันก็ว่าคนรู้จักมาหันเข้าใส่แฮมอะน้องไปรอไอ้อยู่ที่มุมฮันเนอะห้ามใครหันนะแล้วเดี๋ยวแม่ไอ้ปิกมาแล้วไอ้จะตยไปฟองแก้วมึงจะมาเนี่ยอย่างแหมคือเฮามาหาไอ้คำแสนนะจ๊ะแม่มึงจะมาหาไอ้คำแสนนี่อย่างแหมฮะมันอุตส่าห์ดีขึ้นเรื่องของมึงอะดีขึ้นมึงหูก่อว่าตะกอนอะมันเป็นขี้เหล้าเมายามาเป็นผู้มาเป็นคนก็ย้อนมึงนั่นละมันไปแล้วมึงยังจะปิกมาให้มันหันหน้าเห็มกะกูขอนะฟองแก้วเฮ้ยกูขอมึงปล่อยไอ้แสนไปเตอะกึดเหี่ยวว่ามึงกับมันสิ้นวาสนากันเต้าอี้กูขอร้องกูแค่ได้ลูกใจกูคืนพี่จำคำที่เตือนผมในงานเลี้ยงเลื่อนตำแหน่งได้ไหมครับจำได้สิแต่มีเรื่องอะไรเพิ่มเติมเหรอยังหรอกครับแต่ผมกำลังคิดว่ามันจะสอกเขาไปในทางที่พี่เดชเคยกล่าวเอาไว้แล้วนะครับหากอยากจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแกอาจจะต้องจัดการแบบที่เคยจัดการกับเอื้องพึ่งลูกสาวคนโตนะแล้วเธอคนนั้นจะเป็นใครล่ะครับ ก็ยายบุษบงลูกสาวยังไงเสียยังไงทั้งสองก็รู้จักกันมานาน หากเราสองตระกูลจะเกี่ยวดองกัน ก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรไม่ใช่หรอคุณยายนี่จะพาจอมไปไหนครับเนี่ยตามฉันมาเถอะหน้าเฮ้ยโอเคอยู่ตรงนี้ครับจะเปิดผ้าให้เรานะนี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะให้พ่อจอมเห็นไม่ได้เห็นง่ายๆนะเดี๋ยวนี้เมืองไทยหาดูยากกันเนี่ย
มุมโปรดของฉัน ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่ สวยมากๆเลยครับคุณยาย จอมเคยไปดูหิ่งห้อยกับเพื่อนมาตั้งหลายครั้งนะครับ แต่ไม่มีครั้งไหนเลยครับที่ได้เจอหิ่งห้อยเยอะขนาดเนี้ย นี่พ่อจอมจำเรื่องของตัวเองได้อีกแล้วหรือ คือ ก็ได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับคุณยายภาพมันจะผุดขึ้นมาตอนที่ได้เห็นภาพคล้ายๆกันนะครับ เป็นบุญตาเลยแหละ ถ้าตอนนี้เห็นก็คงเห็นแค่แบบว่าแบบหลัก10 ตัวอะไรเงี้ย ฉันดีใจมากเลยนะ ที่ได้มาอยู่กับพ่อจอม ในค่ำคืนที่แสนพิเศษเช่นนี้ จอมก็เหมือนกันครับ เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้นนานชั่วกันกับนานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกันดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มีเพราะรักของฉันคงอยู่เสมออยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอกลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอตามพบเธอไม่มีโรยรา อุ๊ยจันเธอมาแอบดูใช่ไหม พ่อจอม ครับ เป็นอะไรหรือ คือจอมว่าจอมเห็น อุ๊ยฝนตกแล้วพ่อจอม กลับเลยกันเถอะอ๋อครับอุ๊ยพ่อจอมขันอะไรเนี่ย จอมแค่คิดว่ามันตลกดีนี่ครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็วิ่งหนีมาหลบแบบนี้เป๊ะเลย นั่นน่ะสิ ฉันอุตส่าห์วางแผนให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่แสนพิเศษสำหรับเราเฮ้ยดันฝนตกเหมือนคราวก่อนซะได้ ทำอะไรนะครับ ก็พ่อจอมบอกว่า ฝนตกเหมือนคราวก่อนหน้านี้ ถ้าอย่างนั้นมันก็ควรจะจบลงที่การ พอเลยครับ วันนี้ไม่พร้อม จอบเลย คนสวยเขาเท่าเขาสะอาดเท่า ฉันล้อเล่นนะ จะยังไงเนาะฉันสงสัยละ อย่าถือสาฉันเลยนะ ฉันน่ะเวลาที่ได้เห็นพ่อจอมเป็นแบบนี้โดยฉันเอ็นดูพ่อจอมมาก น่ารัก อะไรเนี่ยพ่อจอม ขอขี่หลังไงครับ ขี่หลัง ฉัน ไม่ได้หรอครับ ได้สิ ขี่หลัง ได้ 1 2 3 โอ้ย เป็นไงครับคุณใหญ่ ทีนี้เนี่ยเข้าใจความรู้สึกจอมหรือยังว่าเวลาที่คุณใหญ่ชอบอ้อนจอมเนี่ยมันทำให้จอมลำบากใจ นี่พ่อจอม เอาคืนฉันหรือ คุณใหญ่ไม่เอาคุณใหญ่อุ้ยคุณใหญ่เดี๋ยวจอมตก เป็นอย่างไรล่ะ ยังอยากจะขี่หลังฉันอยู่ไหม เด็กสมัยนี้นี่มันร้ายจังเลยนะครับเพลงนั้น น่าจะได้เวลาอาบน้ำของพ่อจอมแล้วล่ะ ไปอาบน้ำกัน ไม่มีเลิกแต่ง ยังบ่ได้เลิกยังบ่ดีต่อใดนัก
แหมยาง ตึงกูปื้นดวงกับผสมพงกัน พอจะมีทางแก้ไหมครับท่าน คือผมเองเนี่ย อยากจะให้มันเกิดพิธีมงคลสมรสของทั้งคู่ขึ้นเร็วๆนะครับ ถ้าคุณพระจะเร่งให้เกิด ก็มีทางแก้ได้ โดยจัดพิธีมั่นหมายกันไว้ก่อนก็ได้แล้วนะ คือว่าผมมีเรื่องกังวลใจบางเรื่อง คิดว่าหากได้ตกล่องปองชิ้น ลูกชายผมกับลูกสาวพี่เดชไว้เสียก่อน ผมก็จะได้หมดห่วงในอนาคตนะครับ ความกังวลที่ว่านั่นนะเกี่ยวกับปัจจัยที่กำลังเข้ามาอยู่ในเฮือนใหม่มันก็ ท่านทราบเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ อาตมากับบ่ฮู้กูดอย่างหรอก แต่อยากจะบอกคุณพระเอาไว้นะ ทั้งสองคนน่ะ ดวงชะตาลงรอยกันมาเหมือนแล้ว แล้วคนเดียวกันนี่แหละ ที่จะนำพาความเปลี่ยนแปลง มาสู่เฮือนของคุณพระ นี่คือความจริงของหมอดูนะครับที่ คุณพระเวลาเรากลางตารางโหนกลางตารางดาวเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาจะคู่กันหรือไม่คู่กันนะฮะ น้ำชาครับ นี่คืออะไรเจ็บอะไรมา ผมไม่เป็นไรครับคุณใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแดดคนนี้มันจ้ากว่าปกติก็เลย อาจจะเพลียแดดนิดหน่อยครับ นี่มันซีดจะเป็น ไม่ต้องกังวลนะครั ซอมบี้แล้วลูก แต่ถ้าพ่อจอมเป็นอะไรเนี่ย ต้องรีบบอกฉันเลยนะ ล้ม พ่อจอม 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 แสดงว่าเหมือน พ่อจอมเป็นอะไรอะพ่อจอม ในอนาคตหรือเปล่า พ่อจอม พ่อจอมตื่นสิพ่อจอม ตัวลมๆอยู่เลย เช็ดตัวสักหน่อยเถอะนะ คุณยายไม่ต้องสอนจอมแล้วครับ ฉันเพียงแค่อยากจะสัมผัสมือของคนที่ฉันรักก็เท่านั้น พี่ใหญ่คะบททำขนมข้อ2มาให้พี่ใหญ่ลองทานนะคะ เห็นคุณนาท่านว่าพี่ใหญ่น่าจะชอบ คุณพ่อเขาเห็นว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้ว งานมั่นหมายของใหญ่เองกับหนูบุษบงนะลูก แล้วทำไมถึงไม่มีใครบอกผมเรื่องนี้เลยล่ะครับคุณแม่ ฉันอยากให้แกค่อยๆตัดสัมพันธ์กับเจ้าใหญ่มันได้ไหมจอน โอเคครับผม EP นี้พูดถึงฉากที่ถูกตัดไปก่อนนะครับผมไม่ได้มีฉากเลิฟซีนเพิ่มขึ้นถึงว่าจะมีฉากเลิฟซีนเพิ่มขึ้นไม่มีนะฮะก็ฉากที่ถูกตัดไปเนี่ยเป็นฉากที่เหมือนกับว่าจอมตื่นมากลางดึกตอนคืนระหว่างที่หลังจากที่มีอะไรกับคุณใหญ่ไปตอนที่แบบว่าฝนตกกันแล้วเข้ามาในบ้านแล้วมีอะไรกันเรียบร้อยนะฮะที่ถอดเสื้อกันกลัวจะปอดบวมนั่นแหละคือพอหลังจากมีอะไรกันเสร็จปุ๊บกลางดึกก็ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นตัวเองในกระจกแล้วก็เห็นเหมือนกับเหมือนกับอีกร่างหนึ่งของตัวเองเหมือนภาพซ้อนกันในอนาคตนะฮะเป็นฉากนั้นก่อนที่จะกอดกันนอนต่อแล้วก็อีกฉากนึงที่ถูกตัดออกไปก็เป็นฉากที่เอื้องพึ่งเนี่ยคือมีความฝันร้ายนอนไม่หลับก่อนที่จะให้ตัวของเมยเนี่ยมานอนด้วยนะครับผมแต่ในทีวีเวอร์ชันเนี่ยเขาจะตัดมาเป็นเหมือนกับตอนฝันร้ายเลยแล้วก็มีเมยนอนอยู่ข้างๆเลยแล้วก็อีกฉากนึงที่ตัดออกไปจะเป็นฉากที่เหมือนกับว่าคุณเอื้องพึ่งเนี่ยที่หลังจากที่โรเบิร์ตนะครับผมเขาขืนใจคุณเอื้องพึ่งนะครับผมแล้วก็เอื้องพึ่งก็ตื่นมาเหมือนกับว่าก็เป็นฉากที่เหมือนกับว่าโอเคเสียตัวให้กับคุณโรเบิร์ตแล้วนะฮะจากที่แบบว่าห่วงตัวมาหลายอยู่แบบรักษาตัวมาหลายปีอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็เสียตัวไปในคืนนี้นะฮะก็จะเป็นฉากประมาณนี้ที่หายไปโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพูดกัน EP นี้ก่อนนะครับผม EP นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเนี่ยของหอมกลิ่นความรัก EP เนี่ยก็เน้นไปที่ความรักของ2ตัวละครแหละเพราะมันเป็นโหมดของความรักเนาะที่ทั้ง2คนเพิ่งแบบว่ารู้สึกรักกันเป็นแฟนกันตกลงที่แบบว่า2คนจะมีความผูกสัมพันธ์กันแล้วก็จะเห็นการดำเนินความรักของ2ตัวละครอย่างตัวจอมนะครับผมแล้วก็คุณใหญ่ที่แบบมันหวานกันมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฉากที่แบบว่ามีอะไรกันนะฮะตั้งแต่ต่อเนื่องมาจาก EP ก่อนรวมถึงการที่ว่า2คนมีเหมือนกับว่ามีการไปแช่น้ำกันในอ่างเหมือนออนเซ็นนะครับผมเป็นแช่ตัวกันแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เป็นฉากเลิฟซีนน่าจะเป็นฉาก NC หวานๆแบบสัก2ฉากแล้วก็อีกฉากนึงที่สำคัญก็คือฉากของการที่2ตัวละครเนี่ยก็คือไปดูหิ่งห้อยด้วยกันนะฮะแล้วก็ระหว่างนี้ก็จะถูกจันจับตามองโดยการที่คุณพ่อเนี่ยส่งจันนะครับผมมาคอยแอบมองว่าเรื่องราวของ2คนเป็นยังไงซึ่งจันก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่แหละกลัวคุณใหญ่จับได้แต่ก็เนาะปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้มีพระคุณนะครับผมก็เลยต้องยอมทำตามเรื่องราวพยายามจะทำให้เห็นว่าการแก้ปัญหาของแต่ละบ้านแต่ละคนทำยังไงแล้วมีประเด็นหลักๆหลายๆประเด็นที่น่าจะถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะฮะประเด็นที่1คือเรื่องของมิสเตอร์โรเบิร์ตกับเอื้องพึ่ง
เรื่องนี้ที่เราคุยกันว่าเราค้างกันว่าใครกันแน่ที่ดูจะเป็นคนผิดนะฮะในเรื่องนี้ถ้าตัดเรื่องผู้ใหญ่ออกไปก่อนเราต้องอย่าลืมนะครับว่าบริบทของอดีตกับปัจจุบันเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆปัจจุบันนี้มีการจับคุมถุงชนกันอยู่เลยบางบ้านนะครับผมแต่ก็เข้าใจว่าอดีตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันหนักหน่วงมากมันแบบสาหัสสากันมากๆตั้งแต่รุ่นอากงเรารุ่นปู่ย่าตายายเราเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกับการถูกจับแต่งงานกันนี่เป็นเรื่องแบบ80%น่ะจะเป็นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็การแต่งงานไม่ใช่เรื่องของคน2คนการแต่งงานเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของภาพลักษณ์เป็นเรื่องของการสร้างภาพแล้วก็ผู้หญิงในยุคนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีปากเสียงหรือไม่ได้มีความสิ่งที่สามารถจะเรียกร้องสิทธิได้เท่ากับผู้หญิงในยุคนี้นะครับเพราะผู้หญิงที่ยังโดนกดอยู่โดยความเป็นปิตาธิปไตยหรือความเป็นผู้ชายเป็นใหญ่อยู่นะเพราะผู้หญิงเนี่ยก็จะเหมือนไม่มีสิทธิ์ที่จะเหมือนคิดได้ออกนอกกรอบเหมือนสิ่งที่เอื้องพึ่งกำลังคิดอยู่เหมือนที่ตอนที่จะมีฉากที่เอื้องพึ่งไปปรึกษาแม่ว่าฉันไม่รู้สึกจะรักมิสเตอร์โรเบิร์ตเลยฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะเรียนต่อนู่นนี่นั่นอยากจะรับราชการแต่สิ่งที่เอื้องพึ่งพูดมาเนี่ยเรารู้สึกได้ทันทีว่าเป็นไปไม่ได้คือในยุคที่ผู้ชายยังเป็นเจ้าขุนมูลนายกันอยู่เป็นใหญ่กันอยู่เนี่ยผู้หญิงมีพื้นที่ในระบบราชการได้น้อยมากนะฮะผู้หญิงสมัยก่อนยังไม่มีพื้นที่ในงานสำคัญแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นในการที่เอื้องพึ่งฝันว่าจะไปเรียนต่อเมืองนอกเพื่อกลับมารับราชการเนี่ยยากมากแล้วไม่ใช่แค่เมืองไทยนะฮะเมืองนอกก็เป็นเหมือนกันคือมันมีเมืองนอกอย่างประเทศฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็ต้องผ่านการที่มีการเรียกร้องสิทธิสตรีมาเหมือนกันนะฮะเพราะก่อนหน้านั้นสตรีก็ไม่ได้มีอิทธิพลเท่ากับสมัยนี้เหมือนกันงั้นทุกๆประเทศก็จะฝ่าฟันเรื่องนี้พอๆกันเหมือนกันมาเราเลยคิดว่าสิ่งที่เอื้องพึ่งกำลังคิดแต่ค่อนข้างจะเป็นความคิดที่โอเคเข้าใจความคิดที่มันแตกต่างถ้าเป็นยุคก่อนหน้านี้สักแบบช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงล่าแม่มดเนี่ยสมัยหลังโรเนซองส์มาเนี่ยยุคมืดเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผู้หญิงที่มีความคิดแบบนี้โดนเผานะฮะคิดว่าเป็นแม่มดนะฮะมันก็มีหลายๆเหตุการณ์มากที่มันเกิดจากการเรียกร้องสิทธิสตรีที่มันเกิดขึ้นในโลกของเราแหละค่ะแต่สิ่งที่เอื้องพึ่งกำลังคิดอยู่ตอนนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนจะเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะปัจเจกแล้วก็มันไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดเขาเรียกนะไม่เป็นความคิดที่ปกติของผู้หญิงในยุคนั้นละกันมันค่อนข้างจะแตกต่างอาจจะเพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลที่มีการศึกษาอาจจะได้รับเรียนศึกษาวิชามาจากต่างประเทศซึ่งมีการเรียกร้องสิทธิอยู่ในช่วงนั้นนะฮะเพราะนั้นเขาเห็นถึงความที่รู้จักรักในสิทธิเสรีภาพของตัวเองมันก็เลยทำให้มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาในตัวของเอื้องพึ่งพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำให้มีความคิดที่แปลกแยกและมันแตกต่างจากระบบความคิดของคุณแม่เขาคุณแม่เขาถึงบอกว่าคิดแบบนี้ได้ไหมลูกว่าการแต่งงานคือการแต่งงานเพื่อรักษาหน้าตาและเกียรติของวงตระกูลก็ไปอีกเรื่องนั้นเลยนะไปคนละเรื่องกับความเป็นตัวตนของคนหรือความรักเลยก็ออกไปจากเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการแต่งงานในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความรักก่อนเลยนะฮะมันเกิดจากการที่มีความการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องภาพลักษณ์ตระกูลการเชื่อมสัมพันธไมตรีเกี่ยวกับการค้าเกี่ยวกับธุรกิจมาเกี่ยวข้องกับการแต่งงานพอมาแต่งงานกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขามีความเชื่อว่าแต่งงานอยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวก็รักกันเองเราคิดว่าโรเบิร์ตก็มีความเชื่อแบบนั้นถึงมองว่าเดี๋ยวอยู่กันไปเดี๋ยวแต่งงานกันไปก่อนก็เชื่อว่าเอื้องพึ่งจะรักเขาเองแม้โรเบิร์ตจะรู้แหละว่าตั้งแต่วันแรกเอื้องพึ่งไม่ได้รักเขาเอื้องพึ่งมีคนรักอยู่แล้วในใจหรืออาจจะเป็นเมยก็ได้อยู่ในใจแต่เขาก็เชื่อว่าถ้าเขาแต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงก็ได้ที่เอื้องพึ่งจะชอบเขาแล้วสุดท้ายพอเอื้องพึ่งไม่ชอบเขาเนี่ยเขาก็เลยเลือกวิธีการที่รุนแรงขึ้นนะฮะเขาก็ให้เกียรติเอื้องพึ่งมาหลายแบบนานพอสมควรนะแม้กระทั่งเอื้องพึ่งก็ยอมให้เขาไปมีอนุภรรยาได้หรือมีภรรยาน้อยได้นะแต่สุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้แล้วเขาต้องกลับมาใช้วิธีที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าป่าเถื่อนละกันหรือวิธีที่ขืนใจในการที่ทำให้คนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าต้องตกมาเป็นภรรยาของเราซึ่งถามว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ normal ไหม normal มากๆเพราะว่าเป็นวิธีที่เราเชื่อว่าในอดีตเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดกันในระบบของการคลุมถุงชนนะเพราะคลุมถุงชนจับมาอยู่ด้วยกันแม้ถ้าสมมติเขา2คนรักกันก็จะง่ายแต่ถ้า2คนไม่รักกันเนี่ยการขืนใจในยุคนั้นเป็นเรื่องเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ก็ยินยอมให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำความรู้สึกของเราเป็นแบบนั้นเพราะเรามองว่าพอส่งตัวเข้าหอแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ยิ่งเชียร์เลยว่า2คนน่ะมีอะไรกันมีลูกกันให้มันแบบเพราะฉะนั้นการที่ยิ่ง2คนมันเหมือนกับว่าไม่ถูกกันเท่าไหร่เขาก็มีความเชื่อว่าการที่2คนได้อยู่ห้องเดียวกันมีอะไรกันแล้วเดี๋ยวก็ถูกกันไปเองเดี๋ยวก็รักกันไปเองมันเป็นความคิดแบบนั้นมันเลยอาจจะเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะกดหรือทรมานความรู้สึกของผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่รักผู้หญิงตรงหน้าพอสมควรมันก็จะเกิดประเด็นของการที่มีคนรักมาก่อนแล้วแต่ไม่ได้คู่กับคนรักเพราะต้องไปแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รักแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขามีลูกมีหลานออกมาซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆในยุคสมัยนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะถกก็คือว่าใครกันแน่ที่เป็นคนผิด
ในประเด็นนี้เราว่าในนั้นแล้วแต่มุมมองนะครับว่าแต่ละคนจะมุมมองในมุมไหนนะถ้ามุมมองที่เอาความคิดในระบบปัจจุบันของพวกเราเข้าไปใส่ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เอื้องพึ่งทำนั้นถูกแล้วแต่ถ้าเราเอามุมมองของคนที่มองอยู่ในอดีตเนี่ยไปใส่เราว่าสิ่งที่เอื้องพึ่งกำลังคิดอยู่ตอนนี้ก็ผิดนะฮะเพราะอะไรเพราะเรามองว่ามันมีทางในความคิดของเราคือถ้าสมมุติมันแต่งงานกันแล้วอะครับมันอยู่กินกันแล้วสิ่งที่เมย์กำลังทำต่อคนที่แต่งงานกันแล้วก็ผิดสิ่งที่เอื้องพึ่งกำลังทำต่อคนที่แต่งงานกันแล้วก็ผิดเพราะคุณกำลังเหมือนกับว่าแต่งงานกันแล้วแต่คุณกำลังเลือกที่จะมีชู้ในความสัมพันธ์อื่นในรูปแบบอื่นออกไปอีกแม้คุณจะอ้างว่าฉันไม่ได้รักคนตรงหน้าตั้งแต่แรกแต่ในความสัมพันธ์ที่มันถูกกรอบในสังคมยุคนั้นว่ามีการแต่งงานกันแล้วมีสถานะกันแล้วอ่ะมันเป็นสถานะที่มันเหมือนถูกบังคับอะครับว่าคุณต้องอยู่ด้วยกันแม้ใจคุณจะไม่อยู่ด้วยกันแต่สถานะนี้มันเป็นกรอบของสังคมอย่างที่มันตีคุณเอาไว้เรียบร้อยแล้วการที่คุณไปมีความสัมพันธ์อื่นมันเหมือนเป็นชู้ทันทีนะฮะแม้ความสัมพันธ์นั้นจะมาก่อนหรือมาหลังไม่รู้แหละแต่มันเหมือนกับเป็นชู้ในมุมของคนอื่นที่มองเข้ามาทันทีทีนี้แม้ตัวเองจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่าบางครั้งอะครับเวลามันถูกกำหนดเอาไว้แล้วบางครั้งคนใช่ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันใช่เพราะเรารักกันนะฮะบางทีความรักมันอาจจะไม่ใช่รักทุกอย่างในแบบนั้นแต่มันต้องอยู่ที่ว่าสิ่งที่เราสเตตัสตอนนั้นที่เรามันเกิดขึ้นกับเรามันเป็นสเตตัสแบบไหนเขาถึงบอกว่าคนบางคนนะฮะถูกที่ผิดเวลามาในจังหวะที่มันไม่ใช่มาในจังหวะที่ไม่เหมาะสมนะฮะงั้นคนที่มาในจังหวะที่ไม่ใช่หรือคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ให้นั้นเป็นไม่ใช่เพราะอะไรฮะเปรียบเทียบกันลองคิดภาพตามกันนะฮะให้เป็นคนยุคนี้ก็ได้ถ้าสมมติคุณได้แต่งงานกับคนคนนึงไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีรักครั้งเก่าของคุณที่เป็นรักมานานแสนนานแล้วรู้สึกรักมากแล้วคุณก็ได้แยกจากเขามาแล้วเพราะคุณต้องมาแต่งงานกับคนคนหนึ่งคุณมีลูกกับเขาแล้วคุณมีความสัมพันธ์ที่มันเติบโตไปเรียบร้อยแล้วมันมีครอบครัวต้องดูแลแล้วทุกคนรู้แล้วว่าคุณแต่งงานกันนะแล้วอยู่ดีความสัมพันธ์นั้นมันก็กลับมาใหม่ความสัมพันธ์ของคนเก่ามันกลับมาใหม่แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะมีคนเก่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราเชื่อว่าหลายคนในสมัยก่อนเลือกที่จะมีอนุภรรยาโดยการเอาคนเก่าคนรักเก่ามาเป็นอนุภรรยานะฮะแต่ถ้าเราพูดสตอรี่แบบเนี้ยในฐานะคนที่เป็นคนนอกคุณคิดว่าใครเป็นคนผิดคุณคิดว่าคนที่เป็นคนรักเก่าผิดหรือคิดว่าผู้ชายเป็นคนผิดเราว่าคนจะด่าคนที่เป็นคนรักเก่าก่อนนะเพราะว่าคุณไม่เจียมตัวหรอว่าเขาแต่งงานกันแล้วคุณจะไปยุ่งกับคนที่แต่งงานกันแล้วทำไมเราว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันติดอยู่ในความรู้สึกของคนอยู่นะครับไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามว่าพอเรามีความแต่งงานกันแล้วสถานะมันถูกประกาศออกไปแล้วการที่เราไปยุ่งกับความสัมพันธ์ที่คนที่แต่งงานกันแล้วมันคือผิดที่เราจะบอกคือมันก็มีอินเคสคล้ายๆกันที่มันเกิดขึ้นกับเราเหมือนกันคือคนที่เรารักเขาแต่งงานไปแล้วแต่อยู่ดีเขาทะเลาะกับภรรยาเขาแล้วอยู่ดีเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงเราขึ้นมาในมุมของการที่เราไม่เคยเป็นแฟนกันแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเคยรักกันนะฮะผมแล้วเราความสัมพันธ์นั้นมันเกือบทำให้เราถลำเข้าไปเป็นเหมือนกับว่าคนที่เป็นมือที่3ของความสัมพันธ์แล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในความคิดเราคือตอนนั้นคือไม่ว่าเราจะรักคนคนหนึ่งมากแค่ไหนก็ตามอะครับผมแต่สถานะมันได้แปรเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่าสิ้นบุญกันแล้วก็ได้หรือมันเป็นการที่มันชะตาเรามาถึงแค่นี้ฮะการที่เราพบคนคนหนึ่งอาจจะเป็นจุดที่รู้สึกว่าเราอยู่กันได้ถึงแค่ความสัมพันธ์แค่นี้มันคงไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้การที่คุณฝืนอะไรแบบนี้ไปมันอาจทำให้คุณแบบผิดที่ผิดเวลาแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคุณกำลังทำบาปกรรมกับอีกคนหนึ่งก็ได้นะฮะโดยที่คุณไม่รู้ตัวถ้าสมมติเราก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้นโดยที่เราเชื่อว่านี่คือความรักเรายังรักคนที่เรารักอยู่คนที่จะเจ็บคือใครคือคนที่เขาแต่งงานด้วยแล้วโดยที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่นะฮะหรือเขามีความสัมพันธ์ไปแล้วที่มันลึกซึ้งเกินกว่านั้นเรากำลังสร้างบาปสร้างกรรมให้กับอีกคนคนหนึ่งนั่นคือความคิดของเราเพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราแล้วมันเหมือนกับสิ้นบุญไปแล้วเหมือนกับหมดมันเหมือนกับชะตามันถูกให้เจอกันได้แค่นี้มันก็ควรต้องปล่อยไปนะฮะเราก็ต้อง move on ไปสู่สิ่งใหม่เพราะฉะนั้น in case เนี่ยในมุมของเราก็บอกว่าเมยก็ผิดนะฮะแล้วเราก็มองอีกอย่างนึงเหมือนกันว่าคุณเอื้องพึ่งก็ผิดเหมือนกันและเรากับสงสารโรเบิร์ตในเคสนี้ด้วยซ้ำนะรู้สึกว่าโรเบิร์ตก็เป็นคนที่รักเอื้องพึ่งมาตั้งแต่แรกเหมือนกันแล้วก็ให้เกียรติเอื้องพึ่งมากๆแล้วเขาก็รอคิดว่าวันหนึ่งเอื้องพึ่งจะมองมาที่เขาแต่เอื้องพึ่งก็ไม่ได้มองแม้สิ่งที่โรเบิร์ตทำในตอนหลังมันจะผิดก็ตามคือการขืนใจเอื้องพึ่งแต่เราคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ถ้ามองว่าใครผิดถ้าสมมติโรเบิร์ตไม่ขืนใจแล้วกันโรเบิร์ตเป็นคนดีมากๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนผิดก็คือเอื้องพึ่งกับเมยนะฮะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าความรักที่มันเกิดขึ้นโอเคความรักเป็นสิ่งสวยงามก็จริงแต่ความรัก
มันก็มีกรอบมีบริบทของสังคมมาครอบไว้เหมือนกันคุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้ด้วยตัวของคุณ2 คนความรักมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจากคน2 คนได้ความรักไม่มีองค์ประกอบอื่นๆหลายๆปัจจัยมาเกี่ยวเนื่องกันเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ผิดอยู่ดีในสายตาของเราในตอนนี้นะฮะโอเคทีนี้นี่คือสิ่งที่อยากพูดของคู่นี้กลับมาที่คู่ของพระเอกของเราคุณใหญ่นะครับผมกับจอมจริงๆ2 คนนี้ก็รักกันนะครับแม้กระทั่งพระยังเห็นเลยว่าคือพระเขาจ้องหน้าจอแล้วเขาคงรู้แหละว่ามาจากที่อื่นเป็นคนอนาคตอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเขาเห็นว่า2 คนเนี่ยเป็นคู่ชะตาถูกต้องกันเป็นคู่ชะตาที่ผูกพันกันมานานแสนนานถ้าเราได้อ่านนิยายจะรู้ว่ามันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วถูกปะ2 คนนี้มันผูกกันมานานมากแล้วมันเหมือนพระท่านเห็นมันการจะตัด2 คนนี้ออกจากกันเนี่ยมันยากมากคุณกำลังไปแยกคู่ที่เขาเป็นโซลเมทกันหรือเป็นคู่ที่เป็นคู่พรหมลิขิตออกจากกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาเจอกันใหม่อยู่ดีมันยากมากในการตัดคู่แบบนี้ยิ่งเราเรียนศาสตร์การดูดวงมาเราได้ดูดวงแบบพวกเนี่ยเราจะพอเข้าใจเลยว่าบางทีเราเอาดวง2 คนมากางแล้วชนกันเราจะเห็นเลยว่าเขาเหมาะกันหรือไม่เหมาะกันแล้วเราก็เข้าใจในสิ่งที่พระครูบาท่านพูดมากๆว่าตัวของคุณใหญ่กับลูกสาวของลุงเดชเนี่ยไม่เหมาะกันไม่เข้ากันนะฮะแต่คุณใหญ่กับเข้ากับเด็กผู้ชายคนนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเห็นก็คือว่าผู้ใหญ่เขาก็มีมุมของผู้ใหญ่คือความที่ผู้ใหญ่เขาเห็นภาพในยุคนั้นเขามองว่าลูกๆคือคนที่เขาบังคับได้เขาอยากให้ลูกๆเขาสบายลูกๆเขาอยู่ในกรอบความคิดแล้วก็พ่อแม่ค่อนข้างจะเป็นใหญ่ที่สุดในครอบครัวคุณพ่อเป็นใหญ่ที่สุดในครอบครัวเพราะฉะนั้นเขาต้องการทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคิดทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาวางไว้โดยที่ไม่ถามลูกก่อนว่าลูกต้องการอะไรเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่ลูกต้องการเนี่ยมันไม่มีใครยอมรับได้สิ่งที่ลูกต้องการนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ลูกต้องการนั้นจะทำลายอนาคตของลูกเขาเชื่อแบบนั้นเพราะเขาเชื่อแบบนั้นเนี่ยเขาเลยต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกงั้นถ้าเขาต้องตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้ลูกของเขากับจอมรักกันเนี่ยเขาก็ยอมจะทำนะฮะแม้พระท่านจะเตือนว่ามันไม่ถูกต้องแต่ในมุมของเขาก็ยังห่วงลูกอยู่ดีงั้นเขาก็คงต้องทำแน่นอนในการที่จะตัดความสัมพันธ์นี้แต่ต้นลมโดยการไล่จอมออกไปและเอาผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์แทนให้ลูกเขาได้แต่งงานกับคนนี้ซึ่งถามว่าพ่อผิดไหมไม่ผิดหรอกในสำหรับเราคือในยุคนั้นเนาะความเป็น LGBT ในยุคนั้นมันไม่ได้ง่ายและมันลำบากมากๆนะครับผมไม่เหมือนยุคนี้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ไม่แปลกที่จะเป็นห่วงในจุดนั้นว่าลูกจะชีวิตต่อไปอย่างไรใครจะดูแลลูกต่อไปลูกหลานจะเป็นยังไงลูกหลานคนไหนจะดูแลลูกแล้วดูสิลูกสาวก็เป็นชอบผู้หญิงลูกชายก็ชอบผู้ชายหมดทายาทสืบตระกูลยิ่งเป็นสิ่งสำคัญในคนยุคนั้นเลยนะฮะกับการมีหลานที่จะสืบสกุลนามสกุลนี้ต่อไปมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นการที่ลูกเป็นแบบนี้ทั้ง2 คนเนี่ยคนเป็นพ่อก็เครียดนะฮะเขาก็กดดันเหมือนกันในความที่เขาแบกรับหน้าที่ของตระกูลเอาไว้หรือนามสกุลนี้เอาไว้มันมีหลายอย่างที่มันเป็นบริบทสมัยก่อนที่เชื่อว่าคุณพ่อก็กดดันแต่จะบังคับลูกเลยทันทีก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกเตลิดก็มีวิธีการของเขาในการที่จะพยายามจะให้ลูกได้มาเจอกับความรักในแบบของชายหญิงแล้วก็พยายามจะผลักจอมออกไปเลยคิดว่าเดี๋ยว EP หน้าจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าคุณพ่อเขาจะทำยังไงนะฮะซึ่งถามว่ามันผิดไหมกับความรักไม่ผิดหรอกความรักมันสวยงามเสมอแต่บางครั้งพอมันอยู่ในยุคที่มันแตกต่างกันนะเรื่องที่มันเหมือนจะถูกมันก็เป็นเรื่องผิดได้นะฮะในสายตาของเราเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่เรื่องนี้มันจะมีความซับซ้อนอยู่ในการที่ต้องเข้าใจว่าบริบทของซีรีส์เรื่องนี้มันอยู่ในยุคที่มันอยู่ในอดีตไม่ได้อยู่ในปัจจุบันเนาะก็ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงเพราะบางคนอาจจะรู้สึกแบบโหคุณพ่อนิสัยไม่ดีเลยคุณพ่อไม่โอเคมันไม่เหมือนแล้วจริงๆคุณพ่อสมัยนี้บางทีจะมีแบบนี้เลยนะเอาดีๆไม่ได้แบบว่าใจดีทุกคนแบบในซีรีส์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะคิดคล้ายๆกันถ้าใครคิดต่างกันยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ข้างใต้กันละกันนะครับส่วน EP นี้ต้องยกให้กับฉากแบบฉากแบบว่าเนาะที่เราเห็นในเทรลเลอร์นี่คือฉากแบบอาบน้ำอาบตัวฉากที่ลงอ่างรู้สึกคือแบบแช่ตัวเป็นฉากที่แบบมันละมุนอะแล้วมันให้ความหมายของคำว่าลั่นทมได้ดีว่าทำไมถึงมันโอเคแบบนี้แล้วมันถ้าไปโยงว่ามันเป็นอาจจะดูเป็นแบบเบียวๆนิดนึงดูเป็นเหมือนกับว่าเซียวๆหน่อยๆแต่นึกถึงคำในยุคนั้นนะมันคงจะสวยงามมากๆการที่บอกว่าดอกลั่นทมเหมือนผู้ชายสักคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยมันมีกลิ่นหอมละมุนชวนลิ้มลองชวนเสน่หาให้อยากเข้าใกล้เฮ้ยเธอจะเอาอะไรนะคะตายกันไปเลยดีกว่าตายกันไปข้างโอเคก็พอคุณใหญ่ได้จอมมาคุณใหญ่ก็มีความแบบคึกคักนะฮะอารมณ์มันพุ่งพล่านต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อใครจะมาใส่ร้ายแล้วก็รวมถึง
คำแสนด้วยนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรกันนะเหมือนเขาพยายามจะหาของบางอย่างในห้องของมิสเตอร์โรเบิร์ตเลยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรอาจจะเป็นโฉนดที่ดินหรือเป็นอะไรสำคัญสักอย่างหนึ่งที่กำลังมองหาอยู่ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะฮะโอเคก็ EP นี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจากนั้น4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมกับ EP ที่ 9 กับของกินความรักวันนี้พี่ให้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย